ภัยใกล้ตัวอย่ามองข้ามอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กอันตรายมากมือชาเท้าชาตาพร่ามัวเลือดข้นเลือดหนืดเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันเลือดไหลเวียนไม่สะดวกแนะนำ KO ตัวนี้เลยทานวันละ2แคปซูลเช้า1เย็น1หลังอาหารแล้วคุณจะพบว่าสุขภาพของคุณกลับคืนมาดีอย่างแน่นอนค่ะ